อันนี้คือเกิน600นะคะถ้าเกิน600ก็จะมีแจ้งเตือน2ชั้นแบบนี้เลยแต่ถ้ามันต่ำกว่า600ตอนนี้อยู่900เนาะระดับแก๊สอยู่ที่900แล้วตอนนี้ก็555ตอนนี้ก็ไม่มีเสียงแล้วแต่ถ้าเป็น600เห็นไหมตอนนี้เกิน600ปุ๊บมันก็จะมีเสียงมีการแจ้งเตือน2ชั้นก็คือจะมีเสียงแล้วก็มีไฟ LED ขึ้นด้วยนี่เย่